Salut tout le monde, comment ça va? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous faire découvrir comment utiliser l'article partitif. Ça vous intéresse? On y va! และเนื้อหาที่เมย์จะสอนในคลิปนี้นะครับนี่เลย l'article partitif แต่ก่อนที่จะไปทำความเข้าใจ l'article partitif อยากให้ทุกคนไปดูคลิปของเมย์ใน YouTube นะครับโดยเนื้อหาที่เมย์เคยสอนก็คือนี่เลยฮะ les déterminants ซึ่ง les déterminants ก็คือคำระบุเพศและพจน์ของคำนามอย่าลืมนะครับไปทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนโดยเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วค้นหาคำว่าภาษาฝรั่งเศส EP 12 คำระบุเพศและพจน์ของคำนามหลังจากชมคลิปแต่ละครั้งของเมอร์อย่าลืมกด subscribe กด like และกดแชร์พร้อมแล้วใช่ไหมครับเรามารับชมเนื้อหากันเลยและ l'article partitif ประกอบไปด้วย du de la และ des โดยความพิเศษของ l'article partitif ก็คือใช้นำหน้าคำนามที่เป็นอาหารเครื่องดื่มอารมณ์ความรู้สึกเพื่อบ่งบอกว่าส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งนั่นเองเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับการใช้ du นำหน้าคำนามเพศชายเอกพจน์หรือมีจำนวนแค่หนึ่งจากตัวอย่างดังต่อไปนี้ du café du café กาแฟ du beurre du beurre เนย du fromage du fromage เนยแข็ง du sucre du sucre น้ำตาล du yaourt du yaourt โยเกิร์ต de l'effort de l'effort ความพยายามจากตรงนี้ du สามารถกลายร่างเป็น de l apostrophe ได้เมื่อนำหน้าคำนามเพศชายที่ขึ้นต้นด้วยสระเช่นเดียวกับ l'article défini ที่เมื่อได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วถัดไป de la de la de la นำหน้าคำนามเพศหญิงเอกพจน์หรือหมายความว่ามีแค่หนึ่งเรามาดูตัวอย่างกันเลย de la crème de la crème cream de la viande de la viande เนื้อ de la confiture de la confiture แยม de la sauce de la sauce sauce de l'eau de l'eau น้ำและเช่นเดียวกัน de la ถ้านำหน้าคำนามเพศหญิงเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยสระ de la ก็จะกลายร่างเป็น de l apostrophe ลักษณะคล้ายกับ du เลยนะครับที่นำหน้าคำนามเพศชายขึ้นต้นด้วยสระ de l'effort de l'eau และตัวสุดท้ายคือ des des ใช้นำหน้าคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งและอย่าลืมนะครับจะต้องเป็นคำนามที่เป็นอาหารเครื่องดื่มความรู้สึกด้วยเพื่อบ่งบอกว่าส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งตัวอย่างเช่น des frites des frites French fry des légumes des légumes ผัก des pâtes des pâtes แป้งที่ผสมแล้วหรือว่าเส้นสปาเกตตี้หรือว่าขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้เช่นเดียวกัน des petits pois des petits pois ถั่วลันเตา des pommes des pommes แอปเปิ้ลเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลย il y a du café et du sucre il y a du café et du sucre มีกาแฟและน้ำตาล il y a แปลว่ามี il y a du café et du sucre มีกาแฟและน้ำตาลนั่นเองตัวอย่างที่2ครับil faut du sucre et du beurre il faut du sucre et du beurre il faut เป็นการบังคับหรือว่าเป็นการบอกความจำเป็นแปลว่าจำเป็นต้องมีอะไรครับ du sucre et du beurre du sucre ก็คือน้ำตาล du beurre ก็คือเนย il faut du sucre et du beurre จึงแปลว่าจำเป็นต้องใช้ทั้งน้ำตาลและเนยนั่นเองตัวอย่างถัดไป il faut de l'effort il faut de l'effort il faut แปลว่าจำเป็นต้องใช่ไหมครับ il faut de l'effort จำเป็นต้องมีความพยายาม il faut de l'effort je prends de la confiture je prends de la confiture de la confiture แปลว่าแยมใช่ไหมครับ je prends je คือฉัน prends แปลว่ากินหรือแปลว่าเอาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นประโยค je prends de la confiture
จึงแปลว่าฉันกินแยมนั่นเอง Je veux de la farine Je veux de la farine de la farine แปลว่าแป้ง de la farine je คือฉัน veux เป็นกริยาแสดงความต้องการ je veux de la farine ฉันต้องการแป้งนั่นเอง je veux de l'huile d'olive je veux de l'huile d'olive de l'huile คือน้ำมันทำจากอะไรครับ d'olive ก็คือมะกอกนั่นเองครับ de l'huile d'olive ก็คือน้ำมันมะกอก je veux de l'huile d'olive il faut de l'espace dans la maison il faut de l'espace dans la maison il faut จำเป็นต้องใช่ไหมครับ de l'espace พื้นที่ว่างในไหนครับ dans la maison la maison เป็นการเจาะจงใช่ไหมครับว่าเราต้องการที่จะพูดถึงบ้านเพราะฉะนั้นประโยค il faut de l'espace dans la maison จึงแปลว่าจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ว่างในบ้านนะครับ il faut de l'espace dans la maison il faut des pommes pour faire la tarte aux pommes il faut des pommes pour faire la tarte aux pommes des pommes ก็คือแอปเปิลหลายลูกนะฮะเอามาส่วนหนึ่งนะครับ pour เป็นการแสดงจุดมุ่งหมายเป็นการแสดงวัตถุประสงค์ว่าต้องการใช้เพื่ออะไร faire la tarte aux pommes la tarte ตรงนี้เชื่อมเสียงด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะ la tarte aux pommes ก็คือทำทาร์ตแอปเปิลนะฮะดังนั้น pour faire la tarte aux pommes จึงบอกจุดมุ่งหมายว่าเพื่อทำทาร์ตแอปเปิลIl faut des pommes pour faire la tarte aux pommes. Je prends des frites et du ketchup. Je prends des frites et du ketchup. Je prends แปลว่าฉันเลือกหรือว่าฉันกินใช่ไหมครับ Des frites et du ketchup. Je prends des frites et du ketchup. Ketchup ก็คือซอสมะเขือเทศ Je prends des pâtes.Je prends des pâtes ในบริบทนี้ก็คือเส้นมักกะโรนีหรือว่าสปาเกตตีนะครับ Je prends des pâtes ฉันกินสปาเกตตีหรือว่าฉันเลือกสปาเกตตี Je prends des pâtes Il faut des petits pois Il faut des petits pois des petits pois ก็คือถั่วลันเตานั่นเอง Il faut แปลว่าจำเป็นต้องจำเป็นจะต้องมีถั่วลันเตาหรือว่าจำเป็นจะต้องใช้ถั่วลันเตา Il faut des petits pois มาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ Il y a du café et du sucre Il y a du café et du sucre Il faut du sucre et du beurre Il faut du sucre et du beurre Il faut de l'effort Il faut de l'effort Je prends de la confiture. Je prends de la confiture. Je veux de la farine. Je veux de la farine. Je veux de l'huile d'olive. Je veux de l'huile d'olive. Il faut de l'espace dans la maison. Il faut de l'espace dans la maison. Il faut des pommes pour faire la tarte aux pommes.Il faut des pommes pour faire la tarte aux pommes. Je prends des frites et du ketchup. Je prends des frites et du ketchup. Je prends des pâtes. Je prends des pâtes. Il faut des petits pois. Il faut des petits pois.ไปเรามาดูการใช้ประโยคปฏิเสธบ้าง l'actif หรือ partitif จะมีกรณียกเว้นหรือว่ากรณีพิเศษถ้าอยู่ในประโยคปฏิเสธจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูจากตัวอย่างนี้กันเลยนะฮะ Il n'y a plus de café Il n'y a plus de café การบ่งบอกประโยคปฏิเสธก็คือการเติม ne plus ne plus แปลว่าไม่อีกต่อไปแล้วก่อนหน้านี้เราเจอ il y a ไปแล้วนะฮะIl y a คือตัวสีดำตรงนี้แปลว่ามีใช่ไหมครับเติมไม่อีกต่อไปแล้วเข้าไปในกลางประโยคก็แปลว่าไม่มีอีกต่อไปแล้วเลยกลายเป็นว่า Il n'y a plus
il n'y a plus และถัดไปสังเกตเห็นอะไรครับ du café ของเราเมื่ออยู่ในประโยคปฏิเสธ du กลายเป็น de ครับเลยกลายเป็นว่า il n'y a plus de café อย่าลืมนะครับ il n'y a plus de café ตัวอย่างถัดไป tu ne prends pas de frites tu ne prends pas de frites tu คือเธอคือคนที่เราคุยด้วยและก็สนิทกัน tu กริยา prend ทุกคนทราบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือกินหรือว่าแปลว่าเลือกนะฮะ tu prends ก็คือเธอกินหรือว่าเธอเลือกและมีคำบ่งบอกประโยคปฏิเสธอีกคำหนึ่งโผล่มาในกลางประโยคก็คือคำว่า ne pas ne pas ตัวสีแดงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น tu ne prends pas tu ne prends pas จึงแปลว่าเธอไม่กิน des frites ของเราที่แปลว่า French fry นะฮะเมื่ออยู่ในประโยคปฏิเสธ des เลยกลายร่างเป็น de นะครับ de frites เลยกลายเป็นประโยคว่า tu ne prends pas de frites tu ne prends pas de frites เธอไม่กิน French fry อันนี้อะไรเอ่ยça a l'air bon ce n'est pas du gâteau c'est du fromage ce n'est pas du gâteau c'est du fromage ตรงนี้จะมี2ประโยคนะครับอยู่ด้วยกันมาดูตัวอย่างประโยคแรกกันเลย ce n'est pas ce n'est pas เป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมครับเพราะว่ามีคำว่า ne pas อยู่กลางประโยคนะครับ c'est แปลว่าสิ่งนี้อันนี้เมื่ออยู่ในประโยคปฏิเสธจะกลายเป็น ce n'est pas แปลว่ามันไม่ใช่ ce n'est pas du gâteau ตรงนี้ต้องใส่ดอกจันนะครับถ้าอยู่ในประโยค ce n'est pas l'article partitif ยังคงรูปเดิมครับไม่กลายร่างเป็น de นะครับเพราะฉะนั้นได้ประโยคว่า ce n'est pas du gâteau gâteau ก็คือเค้ก ce n'est pas du gâteau c'est du fromage เป็นการยืนยันครับว่ามันคือ c'est du fromage เนยแข็งและนี่ก็คือกรณีพิเศษของ l'article partitif เพื่อนำหน้าคำนามที่เป็นอาหารเครื่องดื่มความรู้สึกเพื่อบ่งบอกว่ามีส่วนหนึ่งมีจำนวนหนึ่งและในกรณีของประโยคปฏิเสธอย่าลืมนะครับ l'article partitif du de la de จะกลายเป็น de ยกเว้นถ้าอยู่ในประโยค ce n'est pas ยังคงรูปเดิมเดี๋ยวเมย์จะทวนการใช้ l'article partitif ในประโยคปฏิเสธให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ il n'y a plus de café il n'y a plus de café tu ne prends pas de frites tu ne prends pas de frites ce n'est pas du gâteau ce n'est pas du gâteau c'est du fromage c'est du fromage กล่าวโดยสรุป l'article partitif ประกอบไปด้วย du de la de du de la จะกลายร่างเป็น de l'apostrophe เมื่อนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระยกตัวอย่างเช่น de l'effort de l'eau ก่อนจบคลิปในวันนี้กันอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามช่องของเมย์กด subscribe ให้เมย์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาอีกกดไลค์และกดแชร์ให้เมย์ด้วยหรือเข้าไปติดตามเพจของเมย์ใน Facebook แค่ใส่คำว่าเมย์สอนฝรั่งเศสเข้าไปในช่องค้นหาตรงนี้และนี่ก็คือหน้าตาเพจของเมย์ใน Facebook อย่าลืมนะครับ l'article partitif ใช้นำหน้าคำนามเพื่อบ่งบอกว่าส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งเป็นการนำหน้าคำนามที่เป็นอาหารเครื่องดื่มความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ voilà on arrive à la fin เห็นไหมครับไม่ยากเลยสำหรับการใช้ l'article partitif ในภาษาฝรั่งเศส alors c'est à vous à pratiquer je vous souhaite bon courage et bonne continuation à la prochaine au revoir